จิตอบรมได้ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วย่อมไม่ควรแก่การงานเหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วย่อมไม่ควรแก่การงานภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วย่อมควรแก่การงานเหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วย่อมควรแก่การงานภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วไม่ปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วไม่ปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วปรากฏแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วไม่กระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วไม่กระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์อย่างใหญ่ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่อบรมแล้วไม่กระทำให้มากแล้วย่อมนำทุกข์มาให้เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่ไม่อบรมแล้วไม่กระทำให้มากแล้วย่อมนำทุกข์มาให้ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมนำสุขมาให้เหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมนำสุขมาให้ภิกขุทั้งหลายต้นจันทร์บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ารุกขชาติทุกชนิดเพราะเป็นของอ่อนและควรแก่การงานฉันใดภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นธรรมชาติอ่อนและควรแก่การงานเหมือนจิตภิกขุทั้งหลายจิตที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นธรรมชาติอ่อนและควรแก่การงานฉันนั้นเหมือนกัน